Hello, please come in. Hi, welcome back to my channel with Credit here again. สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Credit Learning English ค่ะวันนี้พิเศษมากคริสอยู่ที่ Urban Nara Airport Bypass ค่ะใครที่ชอบบ้านสไตล์มูจิญี่ปุ่นนะคะมาดูกันเลยน่ารักมากวันนี้จะมาทำ Home Tour นะคะเรียนศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วก็ของใช้ในบ้านกันค่ะห้องแรกที่เราอยู่กันตรงนี้ก็คือ a living room ห้องนั่งเล่นนั่นเองค่ะสำหรับอันแรกที่คริสนั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนรู้จักแล้วก็คือ a sofa และโต๊ะที่อยู่ตรงหน้าแบบนี้เวลาที่แบบว่าอยู่ที่บ้านเราแบบมีสำหรับวางรีโมทหนังสือเล็กๆน้อยๆเราเรียกว่า a coffee table นั่นก็คือโต๊ะนั่นเองค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเรามีโคมไฟน่ารักตั้งอยู่แบบนี้เราเรียกว่า a floor lampตรงตัวเลยค่ะ floor แล้วก็ lamp a floor lamp นั่นเองค่ะและถ้าเป็นโต๊ะข้างๆแบบที่วางไว้ข้างๆแบบนี้นะคะเราเรียกตรงตัวมากเนื้อความคาดหมายเลยค่ะทุกคนก็คือ a side table โต๊ะที่วางข้างๆนั่นเองค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะบางบ้านก็จะมีสิ่งนี้ค่ะทุกคนที่เอาไว้แบบว่าปูที่หน้าห้องนั่งเล่นใช่ไหมคะเป็นคำที่หลายๆคนสับสนนิดเองก็สับสนเหมือนกันนะคะนั่นก็คือคำว่าพรมซึ่งจริงๆแล้วพรมภาษาอังกฤษเราจะเรียนมาในคำว่า carpet แต่สิ่งที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ carpet นะคะถ้ามันเป็นพรมที่เป็นพรมสั้นๆแล้วเคลื่อนย้ายได้เราเรียกว่า a rug It's dinner time ได้เวลากินข้าวกันแล้วค่ะทุกคนบางบ้านเนาะก็จะมีพื้นที่กินข้าวอยู่ในบริเวณเดียวกันกับห้องนั่งเล่นค่ะหรือบางบ้านก็จะมีเป็นห้องถ้าเป็นบริเวณสำหรับกินข้าวเราเรียกว่า a dining area หรือบางบ้านมีเป็นห้องเราก็เรียกว่า a dining room ส่วนตรงนี้ค่ะโต๊ะกินข้าวก็เหมือนกันค่ะทุกคนเราก็เรียกง่ายๆว่า a dining room table หรือตัดคำว่า room ออกก็ได้เราก็พูดว่า a dining table ส่วนเจ้าเก้าอี้กินข้าวที่มาคู่กันกับโต๊ะกินข้าวเราก็เรียกว่า a dining chair หรือบางทีเราอาจจะได้ยินเขาเรียกว่า a kitchen chair แบบนี้ก็ได้ค่ะThe kitchen ก็คือห้องครัวนั่นเองค่ะ So now here I'm standing near the refrigerator ก็คือตู้เย็นนั่นเองค่ะจริงๆแล้วไม่ค่อยมีใครพูดเต็มขนาดนี้หรอกใช่ไหมคะทุกคนเราก็เรียกสั้นๆว่า a fridge ก็คือตู้เย็นนั่นเองค่ะและถ้าเป็นช่องแช่แข็งเราก็เรียกว่า a freezer นั่นเองค่ะเพราะว่าบางทีหลายคนก็เรียกว่าช่องฟรีซอย่างนี้ใช่ไหมคะตกลงว่าพูดถึง fridge หรือพูดถึง freezer ดังนั้นใช้ถูกนะคะขยับมาอีกนิดนึงค่ะด้านนี้เรามี microwave นั่นเองค่ะภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเราก็ใช้ทับศัพท์กันเลยใช่ไหมคะ microwave ภาษาอังกฤษก็คือ a microwave และเครื่องซักผ้าแสนน่ารักอันนี้นะคะเครื่องซักผ้าภาษาอังกฤษก็คือ a washing machine ก็คือเครื่องซักผ้านั่นเองค่ะตู้ที่เป็นที่เก็บของชั้นบนแบบนี้นะคะเราเรียกว่า a cupboard นะคะแล้วก็ถ้าเป็นเตาอบนะคะเราก็เรียกว่า an oven แล้วก็ถ้าเป็นเตาแก๊สแบบนี้เราเรียกว่า a stove นั่นเองค่ะในห้องนอนมีไอเทมอะไรบ้างที่เราจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้อันดับแรกเลยที่อยู่ตรงนี้นะคะก็คือ a bed ก็คือเตียงนั่นเองค่ะแล้วถ้าเป็นฟูกล่ะคะฟูกภาษาอังกฤษเราเรียกว่า a mattress นั่นก็คือฟูกนั่นเองค่ะทีนี้พอมันมีฟูกแล้วมันก็ต้องมีผ้าปูที่นอนภาษาอังกฤษเราเรียกว่า bed sheet ก็คือผ้าปูที่นอนค่ะขยับขึ้นมาเราก็มีผ้าห่มภาษาอังกฤษเราเรียกว่า a blanket นั่นก็คือผ้าห่มแล้วถ้าเป็นที่คลุมเตียงแบบนี้นะคะเราก็เรียกว่า a bed cover ก็คือ cover ไปเลยทั้งเตียงเพื่อกันฝุ่นเองค่ะแล้วถ้าเป็นหมอนแบบหมอนที่เราใช้นอนแบบยาวๆนะคะเราก็เรียกว่า a pillow ก็คือหมอนนั่นเองค่ะทีนี้ทุกคนเห็นว่ามันจะมีหมอนอิงใช่ไหมคะที่เป็นหมอนอิงสำหรับห้องนอนหรือว่าห้องรับแขกหมอนแบบนี้เราไม่ได้เรียก pillow แต่เราเรียกว่า
a cushion a cushion คล้ายๆกับคุชชั่นที่คุณผู้หญิงใช้เหมือนกันนั่นแหละค่ะทีนี้สำหรับหมอนมันก็ต้องมีปลอกหมอนใช่ไหมคะปลอกหมอนภาษาอังกฤษเราเรียกว่า a pillowcase a pillowcase นั่นก็คือปลอกหมอนนั่นเองค่ะห้องน้ำภาษาอังกฤษคือ toilet รู้ไหมคะคำว่าชักโครกมันก็คือคำว่า toilet ก็คือตัวชักโครกนี่แหละค่ะแล้วก็ถ้าเป็นที่รองนั่งของชักโครกนะคะเราเรียกว่า a toilet seat a toilet seat นะคะแล้วก็ถ้าเป็นฝาปิดชักโครกเราเรียกว่า toilet cover toilet cover ก็คือฝาปิดชักโครกนั่นเองค่ะและอย่างสุดท้ายตรงนู้นค่ะเราก็มี a shower ก็คือฝักบัวนั่นเองค่ะนั่นก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงพูดว่า take a shower so guys that's all of this video วันนี้ก็สนุกกันไหมคะถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะเขียนคอมเมนต์มาด้านล่างแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้ครูดิดด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมไปกด subscribe ใน YouTube ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะลากันไปก่อนกับชุดน้องชาไทยและครูดิดนะคะบ๊ายบายค่ะ